เมื่อนายแดงลองดีไปขุดตำราผีบอกจากโคนต้นตะเคียนมาทำแกงขายต้องโขลกพริกให้หนักเหมือนโกรธใครมาต้องยืนเฝ้าเตาจนหน้ามืดการปรุงอาหารที่เดิมพันด้วยชีวิตและจิตวิญญาณผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับณหมู่บ้านกอไก่แสงแดดที่แผดเผายามเที่ยงวันบรรยากาศสองฝั่งถนนช่างแตกต่างกันราวกับโลกคู่ขนานฝั่งหนึ่งคือร้านนายแดงแกงรสเด็ดที่ป้ายชื่อร้านสีซีดจางพอๆกับอนาคตของเจ้าของร้านบรรยากาศภายในร้านเงียบกริบวังเวงจนได้ยินเสียงแมงวันบินชนกระจกดังแปะแกงในหม้อของนายแดงนั้นดูจากหน้าตาภายนอกก็เหมือนแกงทั่วไปแต่ทว่ารสชาตินั้นจืดไร้วิญญาณราวกับเอาน้ำล้างเท้ามาต้มรวมกับเศษผักลูกค้าที่หลงเข้ามาลองชิมคำแรกต่างพากันทำหน้าผะอึดผะอมเหมือนคนอกหักแล้ววางช้อนเดินจากไปแบบไม่หวนกลับมาเหยียบอีกเลยนายแดงได้แต่นั่งตบยุงมองดูหม้อแกงที่เหลือบานเบอะด้วยความท้อแท้ผิดกับอีกฝากฝั่งถนนร้านลุงมากป้าน้อยข้าวแกงโบราณที่คนยืนต่อแถวยาวเหยียดล้นออกมานอกร้านกลิ่นเครื่องแกงหอมฟุ้งตลบอบอวนลอยไปไกล3 บ้าน 8 บ้านใครเดินผ่านเป็นต้องท้องร้องโครกครากลุงมากกับป้าน้อย2 ผัวเมียช่วยกันตักแกงมือเป็นระวิงเสียงทัพพีกระทบหม้อดังกังวานเป็นจังหวะราวกับเสียงดนตรีแห่งความอร่อยที่สะกดจิตผู้คนให้หลงไหลนายแดงมองภาพความสำเร็จนั้นด้วยความอิจฉาจนตาร้อนเผาเขาตัดสินใจแอบปลอมตัวไปซื้อแกงเขียวหวานของคู่แข่งมาชิมทันทีที่น้ำแกงสัมผัสลิ้นดวงตาของนายแดงก็เบิกโพลงรสชาติมันลึกล้ำกลมกล่อมเผ็ดร้อนกำลังดีหวานมันกะทิสดราวกับมีเวทมนต์บางอย่างผสมอยู่นี่มันไม่ใช่ฝีมือคนธรรมดาแล้วมันต้องมีอะไรมากกว่าแค่พริกแกงกับกะทิแน่ๆนายแดงอุทานในใจด้วยความขี้สงสัยและจับผิดนายแดงจึงเริ่มปฏิบัติการซุ่มดูพฤติกรรมของ2 ผัวเมียเขาแอบมองผ่านร่องรั้วสังเกตเห็นลุงมากยืนหน้าเตาแกงที่กำลังเดือดปุดๆปากก็ขมุบขมิบพึมพำงึมงำตลอดเวลานายแดงขนลุกสู้นั่นไงแกกำลังร่ายคาถาใส่น้ำแกงแน่ๆหารู้ไม่ว่าความจริงแล้วลุงมากแกกำลังบ่นพึมพำว่าร้อนโว้ยเมื่อไหร่จะสุกวะเนี่ยขาแข็งไปหมดแล้วส่วนป้าน้อยก็ไม่เบาเวลาตักแกงแกจะยืนบิดตัวเอียงยกทัพพีขึ้นสูงด้วยท่าทางประหลาดนายแดงตีความทันทีว่านั่นคือท่ารำถวายเจ้าที่เจ้าทางเพื่อเรียกแขกแต่ความจริงแล้วป้าน้อยแกปวดหลังเรื้อรังยืนตรงๆไม่ไหวต่างหากล่ะภาพที่เห็นทำให้นายแดงปักใจเชื่อ100%ว่าร้านนี้ไม่ได้ขายดีเพราะฝีมือแต่ขายดีเพราะของดีหรือไม่ก็เล่นของแน่นอนความโลภและความอยากเอาชนะเข้าครอบงำจนหน้ามืดตามัวนายแดงมองดูร้านตัวเองที่กำลังจะเจ๊งแล้วหันไปมองเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่ซ่อนอยู่ใต้ฟูกเขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าคืนนี้เขาจะไม่ยอมกลับบ้านมือเปล่าพอตะวันลับฟ้าและร้านลุงมากป้าน้อยปิดประตูเงียบลงนายแดงกำเงินก้อนโตในมือแววตามุ่งมั่นเดินฝ่าความมืดไปที่หลังร้านคู่แข่งเขาไม่ได้มาเพื่อขโมยแต่เขามาเพื่อทวงถามความยุติธรรมแห่งรสชาติและขอซื้อความลับที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านต้องสยบยอมและการเคาะประตูในค่ำคืนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตนายแดงไปตลอดกาลเสียงเคาะประตูดังรัวๆทำเอาลุงมากกับป้าน้อยที่กำลังนวดขากันอยู่สะดุ้งโหยงพอเปิดประตูออกมาเจอนายแดงยืนหอบพร้อมกำเงินปึกใหญ่ยื่นให้จนเกือบกระแทกหน้าลุงมากป้าน้อยผมขอซื้อสูตรแกงร้านลุงทั้งหมดนี่คือเงินเก็บทั้งชีวิตผมนายแดงตะโกนแข่งกับเสียงจิ้งหรีดร้องแววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นปนความโลภลุงมากมองเงินปึกนั้นแล้วส่ายหัวดิกแกปัดมือออกอย่างไม่แยแส
เก็บเงินเองกลับไปไอ้แดงสูตรข้าไม่ได้มีไว้ขายของแบบนี้มันอยู่ที่ครูมันเป็นเรื่องของรสมือและจิตวิญญาณเงินแค่10,000-20,000ซื้อตำนานไม่ได้หรอกเว้ยแกปฏิเสธเสียงแข็งใบหน้าทะมึงถึงจนนายแดงหน้าเสียเพราะไม่คิดว่าจะโดนปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยขนาดนี้ป้าน้อยที่นั่งอยู่ข้างหลังแอบขยิบตาให้ผัวทีหนึ่งเป็นสัญญาณรู้กันของคนอยู่กินกันมานานก่อนจะเดินออกมาด้วยท่าทีใจดีสู้เสือเอาเถอะพ่อหนุ่มลุงแกก็พูดแรงไปถ้าเองอยากได้วิชาจริงๆก็ต้องเริ่มจากศูนย์พรุ่งนี้ตีสี่มาหลังร้านมาช่วยล้างผักหั่นหมูเตรียมของให้ป้าดูก่อนถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ค่อยว่ากันนายแดงได้ยินก็ตาลุกวาวรีบรับปากทันทีวันรุ่งขึ้นนายแดงมาตามนัดแต่แทนที่จะได้จับตะหลิวปรุงแกงเทพเจ้าเขากลับต้องมานั่งหลังกดหลังแข็งล้างรากผักชีให้ขาวจั๊วะหั่นหมูชิ้นเท่าลูกเต๋าตามคำสั่งของป้าน้อยที่จู้จี้จุกจิกทุกระเบียดนิ้วผ่านไป3 ชั่วโมงนายแดงเริ่มหน้างอเป็นตูดลิงเหงื่อท่วมตัวแต่ไม่ได้เข้าใกล้เตาแกงเลยสักนิดเฮ้ยป้าเมื่อไหร่จะสอนปรุงสักทีให้ผมมานั่งเด็ดหางถั่วงอกอยู่ได้นี่กะจะหลอกใช้แรงงานฟรีๆใช่ไหมเนี่ยนายแดงโวยวายลั่นครัวเขาทิ้งมีดลงบนเขียงดังปังด้วยความโมโหสุดขีดผมรู้นะว่าลุงกับป้าหวงวิชากลัวผมจะทำอร่อยกว่าละสิให้ทำแต่เรื่องพื้นๆแบบนี้เด็กอนุบาลก็ทำได้เว้ยความอดทนของคนหนุ่มใจร้อนขาดผึงลงตรงนั้นเขาคิดว่ากำลังโดนคนแก่หลอกต้มเปื่อยลุงมากที่ยืนคนแกงอยู่หน้าเตาถอนหายใจยาวเหยียดหันมามองนายแดงด้วยสายตาผิดหวังสุดขีดสายหัวช้าๆเฮ้ยเองมันไม่มีวาสนาเองมันคนใจร้อนหวังแต่ผลลัพธ์แต่ไม่ดูวิธีการของดีมันต้องแลกด้วยใจเว้ยถ้าแค่ล้างผักเองยังไม่ใส่ใจเองจะไปปรุงรสวิเศษอะไรได้ร้านข้าไม่ต้อนรับคนอย่างเองนายแดงหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธและความอายเขาผุดลุกขึ้นเตรียมจะสะบัดตูดเดินหนีไม่ง้อก็ได้วะเดี๋ยวผมไปหาสูตรอื่นก็ได้แต่ขณะที่เท้าเขาจะกำลังก้าวพ้นธรณีประตูเสียงแหบพร่าของป้าน้อยก็ดังแทรกความเงียบขึ้นมาจนบรรยากาศในครัวเย็นลงวูบหนึ่งเดี๋ยวสินายแดงหรือเราควรจะบอกทางนั้นให้ไอ้หนุ่มมันรู้ทางลัดนะลุงมากทันทีที่ป้าน้อยพูดจบประโยคนั้นลุงมากก็ทำตาโตรีบปรีเข้าไปเอามืออุดปากป้าน้อยทันทียายแกเอ็งจะบ้าเหรอไปบอกมันทำไมเรื่องนี้มันเรื่องคอขาดบาดตายนะเว้ยแกทำท่าลุกลี้ลุกลนมองซ้ายมองขวาแต่เมื่อเห็นแววตาอยากรู้อยากเห็นของนายแดงลุงมากก็ถอนหายใจยาวเหยียดค่อยๆคลายมือออกแล้วกวักมือเรียกนายแดงเข้ามาใกล้ๆแกกระซิบเสียงแผ่วเบาจนขนแขนนายแดงลุกสู้ไหนๆก็ไหนๆแล้วข้าจะบอกความจริงเองก็ได้ที่ร้านข้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าลูกค้าติดใจจนโงหัวไม่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพราะฝีมือข้าหรอกแต่มันมาจากตำราผีบอกที่สิงสถิตอยู่ท้ายป่าช้าท้ายวัดนู่นต่างหากลุงมากเริ่มต้นเล่าเป็นฉากๆด้วยน้ำเสียงที่ชวนขนหัวลุกว่าตำรานี้มันไม่ได้มีให้ใครเห็นง่ายๆนะเว้ยมันจะปรากฏขึ้นเฉพาะคืนเดือนดับที่โคนต้นตะเคียนคู่ท้ายวัดเท่านั้นใครได้ครอบครองมันจะปรุงรสทิพย์รสสวรรค์ได้ชนิดที่เทวดายังต้องลงมาขอชิมแต่มีข้อแม้สำคัญคือเองต้องทำตามคำสั่งในตำราอย่างเคร่งครัดห้ามบิดเบี้ยวแม้แต่คำเดียวถ้าตำราบอกให้ทำอะไรเองก็ต้องทำห้ามสงสัยห้ามถามไม่งั้น แกทำเสียงในคอได้น่ากลัวจนนายแดงจินตนาการไปถึงความสยดสยองนายแดงฟังแล้วขนลุกสู้ไปทั้งตัวขาสั่นพับๆแต่พอภาพเงินทองกองท่วมหัวความกลัวผีสางก็กระเจิงหายไปหมดสิ้นความโลภครอบงำตาเป็นประกายวาวโรจน์จริงเหรอลุงที่ลุงกับป้ารวยเละเทะสร้างบ้านหลังใหญ่โตได้เพราะไอ้ตำราผีบอกจริงๆใช่ไหมเขาถามย้ำเสียงสั่นเครือไม่ใช่สั่นเพราะกลัวผีแต่สั่นเพราะตื่นเต้นที่จะรวยทางลัดต่างหากเขาจ้องหน้าลุงมากเพื่อค้นหาความจริงในแววตานั้น
ลุงมากหันไปสบตากับป้าน้อยแวบหนึ่งก่อนจะหันกลับมาพยักหน้าช้าๆสีหน้าขึงขังจริงจังที่สุดในชีวิตราวกับกำลังส่งต่อมรดกเลือดข้าสาบานให้ฟ้าผ่าเลยเอาถ้าเองอยากรวยอยากมีชื่อเสียงคับฟ้าก็ไปเอาเองคืนนี้เดือนดับพอดีเป๊ะแต่ข้าเตือนไว้ก่อนนะผีมันหวงของเองต้องใจกล้าจริงๆถึงจะได้มันมาคำท้านั้นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่โยนลงกองไฟในใจในแดงเขาสูดหายใจลึกรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีได้คืนนี้ผมจะไปเอาตำราแกงผีบอกมาให้ได้ลุงคอยดูเถอะพรุ่งนี้ร้านผมจะขายดีแซงหน้าลุงให้ดูในแดงประกาศก้องเขาพร้อมจะแลกทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนโดยหารู้ไม่ว่าหายนะกำลังรอเขาอยู่ท่ามกลางความมืดมิดนั้นบรรยากาศในคืนเดือนดับณป่าช้าท้ายวัดช่างวังเวงและน่าขนลุกพิลึกความมืดมิดทุกตารางนิ้วจนมองไม่เห็นแม้แต่เงาหัวตัวเองมีเพียงแสงดาวริบหรี่ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาเพียงน้อยนิดนายแดงก้าวเท้าเดินย่องเข้ามาในเขตธรณีสงฆ์ที่ใครๆต่างก็เข็ดขยาดในมือกระชับด้ามเสียมแน่นจนข้อนิ้วซีดขาวเหงื่อการแตกพลักไหลย้อยลงมาตามหน้าผากทั้งที่อากาศเย็นเยือกเสียงลมหายใจของตัวเองที่หอบถี่เพราะความตื่นเต้นดังอื้ออึงแข่งกับเสียงจิ้งหรีดที่กรีดปีกระงมขาของนายแดงสั่นพับๆเหมือนเจ้าเข้าทรงที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ทุกก้าวย่างเต็มไปด้วยความหวาดระแวงสายตามองซ้ายแลขวาอย่างลุกลี้ลุกลนกลัวว่าจะจ๊ะเอ๋กับเจ้าที่เจ้าทางตามคำขู่ของลุงมากทันใดนั้นเองเสียงกิ่งไม้แห้งใต้เท้าหักดังเปรี้ยเปรี้ยนายแดงสะดุ้งสุดตัวก่อนจะสติแตกวิ่งหน้าตั้งไปหลบหลังเมนเผาศพเก่าๆด้วยความตกใจสุดขีดนึกว่าผีจะโผล่มาหักคอเขาหลับตาปียกมือไหว้ท่วมหัวพึมพำบทสวดมนต์ผิดถูกผสมกับคำขอขมาอย่างมั่วซั่วนะโมตัสสะลูกช้างมาดีไม่ได้มาลบหลู่อย่าหลอกอย่าหลอนลูกเลยสาธุลูกแค่อยากมารวยทางลัดเฉยๆผีจ๋าอย่าพึ่งหักคอผ่านไปสักพักเมื่อเห็นว่าไม่มีผีตนไหนโผล่ออกมามีแต่ความว่างเปล่าเขาจึงค่อยๆโผล่หัวออกมาจากที่ซ่อนรวบรวมความกล้าเฮือกสุดท้ายเดินคลำทางไปจนเจอต้นตะเคียนคู่ใหญ่ยักษ์ตามลายแทงที่ลุงมากบอกไว้เป๊ะๆเมื่อถึงเป้าหมายนายแดงไม่รอช้าลงมือจ้วงเสียมขุดดินที่โคนต้นไม้อย่างบ้าคลั่งราวกับคนเสียสติทั้งกลัวทั้งโลภปนกันไปหมดเสียงเสียมกระแทกดินดังชึกชึกสลับกับเสียงหอบหายใจจนกระทั่งปลายเสียมไปกระทบเข้ากับวัตถุบางอย่างดังปึกนายแดงชะงักกึกรีบเขี่ยดินออกด้วยมือเปล่าที่เปื้อนโคลนปรากฏเป็นห่อผ้าสีขาวเก่าคร่ำคราสภาพเหมือนผ่านการเวลามานานปีฝังอยู่ตรงนั้นจริงๆหัวใจเขาเต้นรัวดังอยู่ในอกวินาทีที่มือสั่นค่อยๆแกะปมผ้าออกกลิ่นอับชื้นลอยมาแตะจมูกเผยให้เห็นสมุดข่อยโบราณสภาพเปื่อยยุ่ยจนแทบจะขาดคามือหน้าปกเขียนด้วยหมึกจีนสีดำจางๆตัวอักษรโย้แย้เหมือนไก่เขี่ยอ่านยากเต็มทีแต่พอจับใจความได้ลางๆว่าตำราแกงบอกโดยตรงคำกลางที่ควรจะเป็นคำว่าผีนั้นเลือนหายไปเพราะความชื้นและปลวกกินแต่นายแดงสมองสั่งการไปแล้วว่ามันคือตำราแกงผีบอกของแท้แน่นอนยังไม่ทันที่นายแดงจะได้ชื่นชมสมบัติจู่ๆเสียงหมาวัดทั้งฝูงก็พร้อมใจกันหอนโหยหวนบรูบรูรับกันเป็นทอดๆราวกับเห็นสิ่งลี้ลับกำลังจ้องมองดูผู้บุกรุกขนหัวนายแดงลุกชันตั้งสติสตังกระเจิงหายไปหมดสิ้นเขารีบคว้าสมุดเล่มนั้นยัดใส่เสื้อแล้วใส่เกียร์หมาโกยแนบออกจากป่าช้าอย่างไม่คิดชีวิตรองเท้าหลุดไปข้างหนึ่งก็ไม่สนวิ่งหน้าตั้งกลับบ้านโดยไม่กล้าหันหลังกลับไปมองเชื่อสนิทใจเลยว่านี่คือของอาถรรพ์ที่ผีมอบให้และเขาต้องรักษามันยิ่งชีพเมื่อนายแดงวิ่งกระหืดกระหอบกลับมาถึงบ้านเขารีบลงกลอนประตูหน้าต่างทุกบานแน่นหนาราวกับผีจะตามมาทวงคืนเขาจัดแจงนำสมุดข่อยสภาพเน่าเปื่อยเล่มนั้นขึ้นวางบนหิ้งสูงจุดธูป9 ดอก
กราบไหว้ด้วยความศรัทธาแรงกล้าปากก็พร่ำบ่นคาถาขอพรให้รวยๆเฮงๆพอควันธูปจางลงเขาค่อยๆบรรจงเปิดหน้าแรกออกดูด้วยมือที่สั่นเทาโอ้โหลายมือในเล่มมันช่างวิจิตรพิสดารตัวอักษรพันกันยุ่งเหยิงราวกับคนเขียนกำลังตกอยู่ในภวังค์หรือเขียนในที่มืดสลัวที่มีเพียงแสงเทียนวูบวาบตัวหนังสือบางตัวเขียนหวัดจนดูเหมือนไก่เขี่ยหรือไส้เดือนดิ้นหนีตายแต่นายแดงกลับมองเห็นเป็นอักขระขอมโบราณที่เปี่ยมไปด้วยความขลังและพลังอำนาจลึกลับที่คนธรรมดาไม่มีวันเข้าใจเมื่อเพ่งสายตาแกะตัวอักษรทีละตัวเนื้อหาข้างในกลับไม่บอกสัดส่วนเครื่องปรุงเลยสักนิดไม่บอกว่าต้องใส่น้ำปลากี่ช้อนหรือน้ำตาลกี่ถ้วยแต่กลับเต็มไปด้วยคำใบ้ปริศนาที่ชวนปวดหัวและตีความยากยิ่งกว่าศิลาจารึกเช่นประโยคแรกที่เขียนว่าจงเคี่ยวแกงจนกว่าน้ำตาจะไหลออกมาเองนายแดงอ่านแล้วขมวดคิ้วหรือวรรคทองบรรทัดถัดมาที่เขียนหวัดว่าจงโขลกพริกแกงให้หนักหน่วงประหนึ่งว่าเองกำลังโกรธเมียแต่ทำอะไรไม่ได้นายแดงอ่านแล้วถึงกับตบเข่าฉาดนี่มันไม่ใช่สูตรอาหารธรรมดานี่มันคือรหัสลับทางวิญญาณชัดๆผีท่านต้องการทดสอบจิตใจและความมุ่งมั่นของข้าเขาตีความไปใหญ่โตว่าการทำอาหารครั้งนี้คือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องใช้จิตสัมผัสและสมาธิขั้นสูงด้วยความเชื่อที่เปี่ยมล้นจนลืมเหตุผลนายแดงรีบลุกวิ่งออกไปเตรียมวัตถุดิบตามคัมภีร์ทันทีในสมุดหน้าหนึ่งเขียนสั่งไว้ว่าจงเลือกพริกเม็ดที่ชี้ฟ้าท้าดวงจันทร์นายแดงก็รีบวิ่งไปที่สวนหลังบ้านยืนจ้องต้นพริกขี้หนูอย่างพินิจพิเคราะห์คัดเอาแต่เม็ดที่ชี้โดเดขึ้นฟ้าอย่างตั้งใจที่สุดเขาเชื่อสนิทใจเลยว่าพริกเหล่านี้คือพริกอาคมที่ดูดซับพลังจันทราและน้ำค้างกลางหาวมาแล้วเขาบรรจงเด็ดทีละเม็ดอย่างทนุถนอมราวกับกำลังเก็บอัญมณีล้ำค่าหากเม็ดไหนงอลงดินเขาจะเมินหน้าหนีทันทีเพราะถือเป็นของอัปมงคลเมื่อได้ของครบตามที่คิดว่าตำราสั่งนายแดงเริ่มก่อไฟตั้งเตาเตรียมหม้อแรกตามความเข้าใจแบบผิดถูกของตนเองเขาเกรงไปทั้งตัวระแวดระวังทุกขั้นตอนเพราะเชื่อฝังหัวว่ามีผีครูคอยจ้องมองอยู่ทุกการกระทำบรรยากาศในครัวจึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดปนฮานายแดงเริ่มจับสากกระเบือแน่นแล้วโขลกพริกแกงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวใส่อารมณ์โกรธเมียทิพย์เข้าไปเต็มเหนี่ยวหน้าตาทะมึงถึงกัดฟันกรอดโดยไม่รู้เลยว่าความหายนะแห่งรสชาติกำลังจะก่อตัวในหม้อแกงใบนั้นภายใต้เงามืดของความเชื่อที่ครอบงำสติปัญญาจนหมดสิ้นการทดลองปรุงแกงหม้อแรกเริ่มขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดนายแดงกางตำราผีบอกไว้ข้างเตาไฟจ้องมองตัวอักษรทุกตัวราวกับเป็นบัญชาจากสวรรค์ในหน้าหนึ่งของตำราเขียนด้วยลายมือไก่เขี่ยหวัดว่าจงใส่เกลือเมื่อเงาพาดผ่านปากหม้อนายแดงผู้ซื่อบื้อและบูชาตำรายิ่งชีพตีความตามตัวอักษรเป๊ะเขายืนถือช้อนเกลือค้างเติ่งอยู่หน้าเตาถ่านที่ไฟกำลังลุกโชนสายตาจดจ้องรอให้ดวงอาทิตย์เคลื่อนตัวจนเงาชายคาบ้านพาดผ่านปากหม้อแกงตามคำสั่งเหงื่อการไหลย้อยเข้าตาจนแสบพร่าหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมเพราะยืนตากความร้อนอยู่นาน2 นานแต่เขาก็ไม่กล้าขยับเขยื้อนแม้แต่ก้าวเดียวด้วยความกลัวว่าหากผิดฤกษ์ยามแม้แต่วินาทีเดียวผีจะไม่พอใจและสาปแช่งให้แกงเน่าบูดจนกระทั่งเงานั้นเลื่อนมาถึงเขาจึงรีบเทเกลือลงไปโครมใหญ่ด้วยความโล่งใจเหมือนได้ปลดปล่อยพันธนาการเมื่อแกงเดือดพล่านได้ที่กลิ่นตุลอยออกมานายแดงตักขึ้นมาชิมด้วยความคาดหวังเต็มเปี่ยมทันทีที่น้ำแกงสัมผัสเขาก็แทบจะพ่นพรวดออกมารสชาติมันเค็มปี๋ชนิดที่ไตแทบจะวายคาที่เผ็ดร้อนจนปากเจอลิ้นชาจนไร้ความรู้สึกมันไม่ใช่รสทิพย์จากสวรรค์แต่มันคือยาพิษชัดๆนายแดงหน้าซีดเผือดมือไม้สั่นระลิกแต่แทนที่จะท้อถอย
เขาก็กัดฟันกรอดด้วยความเจ็บใจทำไมมันยังไม่ได้ดั่งใจหรือข้ายังตีความปริศนาธรรมของผีไม่แตกฉานหรือขั้นตอนการบูชาครูยังขาดตกบกพร่องตรงไหนเขาไม่โทษตำราวิเศษเล่มนี้เลยแม้แต่นิดเดียวและไม่คิดจะโทษตัวเองให้เสียกำลังใจแต่กลับมองว่านี่คือบททดสอบจากวิญญาณที่ท้าทายให้เขาต้องเอาชนะเขาเทแกงทิ้งลงอย่างไม่เสียดายแล้วเริ่มก่อไฟทำใหม่ด้วยแววตาที่มุ่งมั่นกว่าเดิมจะกี่ร้อยหม้อข้าก็จะทำจนกว่าผีจะยอมรับข้าวันแล้ววันเล่าผ่านไปควันไฟจากบ้านนายแดงพวยพุ่งไม่ขาดสายแต่ไม่มีแกงสักถุงออกมาวางเงินทุนก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่เริ่มร่อยหรอจนหมดเกลี้ยงนายแดงเริ่มขนของมีค่าในบ้านทีวีจอแบนตู้เย็นเก่าๆหรือแม้กระทั่งสร้อยคอทองคำเส้นเล็กๆออกไปจำนำเพื่อเอาเงินมาซื้อกะทิซื้อหมูซื้อพริกมาทำแกงแล้วก็เททิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าสภาพของเขาเริ่มดูไม่ได้ผมเผ้ารุงรังหนวดเครารุงรังขอบตาดำคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอนมาแรมเดือนชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาเริ่มจับกลุ่มซุบซิบนินทาด้วยความเวทนาปนสมเพชไอ้แดงมันบ้าไปแล้วแน่ๆเห็นมันยืนคุยกับหม้อแกงคนเดียวหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างสงสัยโดนของเข้าตัวจนกู่ไม่กลับแต่ใครจะว่ายังไงนายแดงไม่สนเขามีเป้าหมายเดียวคือต้องไขรหัสลับนี้ให้สำเร็จจนกระทั่งเย็นวันหนึ่งนายแดงนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ท่ามกลางกองกากมะพร้าวและเศษผักเน่าๆร่างกายอ่อนล้าเต็มทีเขามองดูตำราเปื่อยๆเล่มนั้นด้วยความเหนื่อยอ่อนสายตาเหลือบไปเห็นประโยคนึงที่เขียนไว้ตรงมุมกระดาษเปื้อนคราบน้ำแกงว่ารสดีอยู่ที่ใจเย็นจงรอจนกว่ากลิ่นจะเรียกหาเจ้าประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจนายแดงชะงักกึกหรือที่ผ่านมาเขาร้อนรนเกินไปจนมองข้ามบางอย่างหรือผีต้องการบอกว่าจงใช้จมูกนำทางไม่ใช่ใช้ตาดูเงานายแดงเริ่มมีความหวังริบหรี่ขึ้นมาอีกครั้งหลังจากผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนจนหม้อแกงแทบจะทะลุเพราะความท้อแท้นายแดงเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ตามประโยคสุดท้ายที่สะกิดใจเขาหยุดเร่งรีบหยุดดูนาฬิกาแล้วหันมานั่งขัดสมาธิเฝ้าหน้าเตาอย่างใจจดใจจ่อตามคำสั่งในตำราที่บอกว่าจงรอจนกว่ากลิ่นจะเรียกหาเจ้านายแดงหลับตาลงสูดลมหายใจลึกๆปล่อยวางความอยากรวยทางลัดแล้วเพ่งสมาธิไปที่หม้อแกงตรงหน้าเพียงอย่างเดียวราวกับพระธุดงค์ที่กำลังเข้าฌานสมาบัติการที่เขานั่งนิ่งเป็นรูปปั้นเฝ้ารออย่างอดทนทำให้เขาเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในกระทะที่เขาไม่เคยใส่ใจมาก่อนเขาเห็นกะทิที่กำลังเดือดปุดๆค่อยๆเปลี่ยนรูปทรงจากน้ำสีขาวขุ่นเริ่มมีน้ำมันลอยหน้าสวยงามเป็นประกายวาววับหรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่ากะทิแตกมันนายแดงตื่นเต้นจนขนลุกสู้เขาคิดไปเองว่านั่นคือสัญญาณชีพจรที่ผีบรรพบุรุษส่งมาบอกทางแต่ความจริงแล้วมันคือการเรียนรู้จังหวะของไฟที่พอเหมาะพอเจาะซึ่งเขาไม่เคยทำได้มาก่อนเพราะมัวแต่ใจร้อนเร่งไฟพอได้ที่กลิ่นหอมของเครื่องแกงก็โชยขึ้นมาแตะจมูกอย่างจังกลิ่นฉุนที่เคยแสบจมูกเปลี่ยนเป็นความหอมนวลราวกับเสียงกระซิบนายแดงพยักหน้างึกงักกับตัวเองอ๋อผีท่านเรียกข้าแล้วกลิ่นธูปกลิ่นแกงมาแล้วย้อนกลับไปถึงตอนเตรียมเครื่องแกงจงโขลกให้หนักเหมือนโกรธเมียทำให้นายแดงระบายอารมณ์ความเครียดและความแค้นทั้งหมดลงไปที่สากกระเบือเขาตำและตำแบบไม่ยั้งมือเสียงกระทบดังสนั่นหวั่นไหวจนพริกแกงที่เคยหยาบๆเป็นกากกินแล้วระคายคอกลายเป็นเนื้อเนียนละเอียดสีแดงสดส่งผลให้น้ำแกงหม้อนี้มีความข้นนวลเนียนลิ้นละลายในปากไม่สากลิ้นเหมือนทรายผสมน้ำแกงที่เขาเคยทำขายมาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ยากที่สุดจงปรุงและชิมจนกว่าลิ้นเจ้าจะยิ้มนายแดงตักน้ำแกงขึ้นมาชิมเค็มไปนิด
เขาค่อยๆเติมน้ำตาลปี๊บลงไปอย่างเบามือยังหวานโดดไปหน่อยเขาเหยาะน้ำปลาลงไปตัดรสอีกนิดเขาชิมแล้วชิมเล่าปรุงแต่งรสชาติไปเรื่อยๆอย่างประณีตบรรจงไม่ใช่การเทโครมเดียวจบเหมือนเมื่อก่อนเขาทำไปคุยกับผีในจินตนาการไปพออย่างจักรสนี้ถูกปากผีบ้านผีเรือนไหมจ๊ะจนกระทั่งรสชาติหนึ่งแล่นเข้ามาสัมผัสปลายลิ้นมันเป็นรสชาติที่ทำให้ดวงตาของเขาเบิกกว้างวินาทีนั้นนายแดงชะงักตักแกงเข้าปากอีกคำแล้วน้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลออกมาอาบสองแก้มมันไม่ใช่เพราะความเผ็ดร้อนหรือควันไฟเข้าตาแต่มันคือรสชาติที่เขาตามหามาตลอดชีวิตความกลมกล่อมที่ลงตัวความหอมที่อบอวลอยู่ในปากรสสัมผัสที่นุ่มนวลชวนฝันมันอร่อยเหาะอร่อยเหมือนแกงเทพเจ้าของร้านลุงมากป้าน้อยไม่ผิดเพี้ยนนายแดงสุดลงกราบหม้อแกงในที่สุดผีก็เห็นใจข้าแล้วข้าทำสำเร็จแล้วรุ่งเช้าวันใหม่มาเยือนพร้อมกับบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงร้านข้าวแกงนายแดงที่เคยเงียบเหงาราวป่าช้ากลับมาเปิดอีกครั้งดูมีชีวิตชีวาและเปี่ยมไปด้วยพลังงานลึกลับบางอย่างนายแดงยืนตระหง่านอยู่หน้าหม้อแกงด้วยความมั่นใจเกินร้อยไม่ใช่ความมั่นใจในฝีมือตัวเองแต่เป็นความศรัทธาอันแรงกล้าต่อแกงผีบอกที่เขาเชื่อว่ากำลังสิงสถิตอยู่ในหม้อแกงทุกใบเขาบรรจงตักแกงใส่ถาดด้วยความเคารพประหนึ่งกำลังจัดเครื่องเสวยถวายเทวดากลิ่นหอมกรุ่นของเครื่องแกงที่โขลกเองกับมือและกะทิคั้นสดลอยฟุ้งไปทั่วตลาดดึงดูดจมูกของผู้คนที่เดินผ่านไปมาให้ต้องเหลียวหลังกลับมามองด้วยความฉงนลูกค้าขาประจำที่เคยเข็ดกับรสชาติต่างพากันด้อมมองอยู่หน้าร้านด้วยความลังเลวันนี้กลิ่นมันหอมผิดปกตินะลองเสี่ยงดวงดูหน่อยจะเป็นไรไปป้าข้างบ้านผู้กล้าหาญตัดสินใจเดินเข้ามาสั่งแกงเผ็ดราดข้าวทันทีที่ตักคำแรกเข้าปากดวงตาของแกก็เบิกโพลงแทบถลนออกจากเบ้าช้อนร่วงจากมือดังเคร้งไอ้แดงนี่เองไปโดนตัวไหนมาหรือผีเข้าสิงทำไมมันอร่อยเหาะขนาดนี้วะเสียงอุทานของป้าดังสนั่นจนไทยมุงที่เหลือทนไม่ไหวต้องกรูกันเข้ามาพิสูจน์และเมื่อลิ้นของทุกคนได้สัมผัสรสชาติที่ลึกล้ำกลมกล่อมถึงเครื่องถึงรสข่าวก็แพร่สะพัดไปไวยิ่งกว่าไฟลามทุ่งว่าร้านนายแดงมีของดีได้สูตรลับจากผีบอกใครได้กินจะมีโชคมีลาภเพียงชั่วข้ามคืนร้านนายแดงก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนจากทั่วสารทิศจนต้องแจกบัตรคิวรอกันยาวเหยียดแสงหน้าร้านอื่นๆในละแวกนั้นไปอย่างขาดลอยนายแดงกลายเป็นเศรษฐีใหม่ที่ใครๆก็กล่าวขวัญถึงแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่หลงลืมตนทุกเช้ามืดก่อนเปิดร้านเขาจะจุดธูปกราบไหว้สมุดข่อยเน่าเปื่อยเล่มนั้นอย่างเคร่งครัดและลงมือปรุงแกงทุกหม้อด้วยความพิถีพิถันตามคำสั่งผีทุกกระเบียดนิ้วไม่กล้าลัดขั้นตอนแม้แต่นิดเดียวเพราะกลัวความขลังจะเสื่อมและผีจะลงโทษท่ามกลางความวุ่นวายขายดีนายแดงแอบมองข้ามฝั่งไปยังร้านลุงมากป้าน้อยที่ยังคงขายดีตามมาตรฐานเดิมด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้งใจขอบคุณนะครับที่เมตตาชี้ทางสว่างและมอบสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้ให้ผมถ้าลุงไม่ท้าให้ผมไปป่าช้าวันนั้นป่านนี้ผมคงหมดตัวไปแล้วความสำเร็จที่มาพร้อมกับความกตัญญูทำให้นายแดงรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนผู้ชี้ทางถึงเวลาแล้วที่ศิษย์อย่างเขาต้องนำความสำเร็จไปกราบรายงานครูบาอาจารย์เพื่อพิสูจน์ให้ลุงกับป้าเห็นว่านายแดงคนนี้ไม่ใช่คนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อแต่เป็นคนที่ผียอมรับแล้วยามบ่ายคล้อยที่แสงแดดเริ่มอ่อนลงนายแดงพ่อค้าหนุ่มผู้กำลังโด่งดังเป็นพลุแตกตัดสินใจหอบหิ้วกระเช้าของขวัญใบโตที่คัดสรรมาอย่างดีพร้อมกับประคองสมุดข่อยศักดิ์สิทธิ์เดินข้ามฝั่งถนนมุ่งหน้าไปยังร้านตำนานของลุงมากและป้าน้อยใบหน้าเปื้อนยิ้มอย่างผู้มีชัยที่สามารถกู้ศักดิ์ศรีคืนมาได้เมื่อก้าวเท้าเข้ามาในเขตธรณีร้านนายแดงตรงเข้าไปหาลุงมากกับป้าน้อย
ที่กำลังนั่งจิบน้ำชาพักผ่อนอยู่เขาค่อยๆทรุดตัวลงคุกเข่ากราบแทบเท้าผู้มีพระคุณทั้งสองด้วยความซาบซึ้งใจเล่นเอาสองผัวเมียสะดุ้งโหยงจนน้ำชาเกือบหกลุงมากครับป้าน้อยครับผมทำได้แล้วในที่สุดผมก็เข้าถึงแก่นแท้ของวิชาแล้วครับตำราแกงผีบอกเล่มนี้มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับชีวิตผมเปลี่ยนก็เพราะบารมีของผีบรรพบุรุษที่ลุงมอบให้ว่าแล้วเขาก็ยื่นสมุดสภาพเปื่อยยุ่ยจนเกือบจะเป็นปุ๋ยผมขอนำสมบัติล้ำค่านี้คืนสู่ครูครับผมไม่บังอาจเก็บไว้คนเดียวอีกต่อไปลุงมากรับสมุดเล่มนั้นมาถือไว้อย่างงงๆแกขมวดคิ้วมุ่นพลิกปกหน้าปกหลังดูอย่างพิจารณาเขี่ยคราบดินคราบธูปออกแล้วเพ่งมองลายมือที่คุ้นตาครู่หนึ่งความทรงจำบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัวแกเบิกตาโพลงหันไปมองหน้าป้าน้อยแล้วจู่ๆเหมือนเขื่อนแตกทั้งสองผัวเมียระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกันดังลั่นสนั่นร้านโอ้ยช่วยด้วยข้าขำจนปวดท้องป้าน้อยลงไปนั่งกองกับพื้นตบตักดังตักส่วนลุงมากก็ขำจนสำลักน้ำชาหน้าแดงก่ำนายแดงนั่งทำตาปริบบรรยากาศซึ้งหายวับไปกับตาขำอะไรกันครับลุงอย่าลบหลู่นะครับนี่ของสูงมีครูบาอาจารย์เดี๋ยวผีสางเทวดาก็ลงโทษนะนายแดงหน้าซีดกลัวอาถรรพ์จะย้อนเข้าตัวแต่ลุงมากกลับโบกไม้โบกมือปาดน้ำตาที่เลอะแก้มแล้วตะโกนใส่นายแดงด้วยความเอ็นดูปนขบขันว่าผีเผลออะไรกันวะไอ้แดงเอ้ยไอ้นี่มันซื่อบื้อบริสุทธิ์จริงๆนี่มันไม่ใช่ตำราผีบอกเทวดาสั่งที่ไหนหรอกโว้ยนี่มันสมุดจดสูตรกันลืมที่ข้าเขียนเองกับมือตอนเมาแอเมื่อ2 ปีที่แล้วโน่นข้ากลัวแก่ตัวไปจะลืมสูตรเลยนั่งจดทุกครั้งที่กินเหล้าได้ที่ลายมือมันเลยไก่เขี่ยเหมือนยันกันผีแบบนี้ไงไอ้ที่บอกให้โขกเหมือนโกรธเมียก็วันนั้นข้าทะเลาะกับอีป้าน้อยจริงๆข้าเลยเขียนระบายลงไปไม่นึกว่าเองจะเอาไปตีความซะลึกซึ้งขนาดนั้นโอ้ยเองเอาคำบ่นคนเมาไปบูชาเป็นพระเจ้าได้ยังไงวะเนี่ยหาไส้ติ่งจะแตกนายแดงยืนอ้าปากค้างราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหินสมองประมวลผลไม่ทันเดี๋ยวครับท่านลุงเขียนเองแล้วทำไมมันไปฝังอยู่ที่โคนต้นตะเคียนท้ายป่าช้าได้ล่ะครับมันต้องมีอาถรรพ์สินายแดงถามเสียงหลงพยายามหาเหตุผลมารองรับความศรัทธาที่พังทลายป้าน้อยที่นั่งขำอยู่จึงยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาแล้วเฉลยความจริงให้หายข้องใจอาถรรพ์กับผีอะไรกันเล่าก็ข้านี่แหละเป็นคนสั่งให้เอาไปฝังเองตอนนั้นลุงมากแกเมาแล้วหวงสมุดเล่มนี้มากเพ้อเจ้อวันละ3 เวลาข้ารำคาญเลยจ้างไอ้จุกเด็กวัดให้เอามันไปฝังทิ้งที่โคนต้นตะเคียนกะว่าผีหลอกขนาดนั้นลุงมากคงไม่กล้าไปขุดคืนแน่ลุงมากพยักหน้าหงึกงักก่อนจะเสริมขึ้นด้วยสีหน้าเหลือเชื่อส่วนข้าที่บอกให้เองไปขุดตรงนั้นก็เพราะข้านึกสนุกอยากดัดนิสัยความงมงายของเองเลยแกล้งกุเรื่องผีบอกขึ้นมามั่วๆโดยจำได้ลางๆว่าป้าน้อยเคยเอาไปทิ้งไว้แถวนั้นกะว่าให้เองไปเจอผีหลอกจนขวัญเสียแล้ววิ่งกลับบ้านมือเปล่าที่ไหนได้ใครจะไปนึกว่าสมุดมันจะยังอยู่ครบไม่โดนปลวกแดกและเองก็ดันบ้าจี้ไปขุดเจอจริงๆมันเป็นเรื่องบังเอิญที่โคตรพิลึกเลยว่ะเมื่อความจริงกระจ่างลุงมากเดินเข้ามาวางมือหนาๆบนไหล่ของนายแดงที่กำลังยืนสั่นเทาแววตาของแกเปลี่ยนจากขบขันเป็นความชื่นชมอย่างจริงใจฟังนะไอ้แดงที่เอ็งทำแกงอร่อยจนคนติดใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับผีสางเทวดาหรือสมุดขี้เมาเล่มนี้หรอกเว้ยแกเว้นจังหวะนิดหนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นที่มันอร่อยก็เพราะเองยอมเชื่อฟังคำสั่งบ้าๆบอๆในสมุดนั่นต่างหากเองยอมทิ้งความใจร้อนมานั่งเฝ้าหม้อแกงจนกว่ากะทิจะแตกมันเองยอมออกแรงตำพริกจนแหลกละเอียดเพราะกลัวผีโกรธเองยอมชิมรสซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะลงตัวสิ่งเหล่านี้แหละคือเคล็ดลับความอร่อยที่แท้จริง
คือความใส่ใจคือความพยายามคือรถมือที่เองสร้างขึ้นมาเองนายแดงก้มลงมองฝ่ามือทั้งสองข้างของตัวเองมันหยาบกร้านเต็มไปด้วยรอยด้านจากการจับสักและรอยมีดบาดเล็กๆน้อยๆจากการหั่นของเขาค่อยๆยิ้มออกมารอยยิ้มที่เปื้อนน้ำตาแห่งความตื้นตันเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าผีบอกไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆที่หลอกผมจนได้ดีนายแดงยกมือไหว้ตำราและลุงมากป้าน้อยด้วยความเคารพจากใจจริงนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาร้านนายแดงกับร้านลุงมากป้าน้อยก็กลายเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นนายแดงเลิกจุดธูปไหว้สมุดแต่หันมาใส่ใจในการคัดเลือกวัตถุดิบและการปรุงรสด้วยจิตวิญญาณของพ่อค้ามืออาชีพแทนแม้เขาจะรู้ความจริงแล้วแต่เขาก็ยังคงรักษามาตรฐานความอร่อยไว้ไม่เสื่อมคลายและตำนานเรื่องแกงผีบอกก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในหมู่ลูกค้าว่าร้านนี้มีสูตรลับจากวิญญาณแต่ความลับที่รู้กันอยู่แค่3 คนในโลกก็คือผีตัวจริงที่เสกความอร่อยนั้นไม่ใช่วิญญาณบรรพบุรุษที่ไหนแต่คือความพยายามและหยาดเหงื่อของนายแดงนั่นเองไม่มีทางลัดไหนจะศักดิ์สิทธิ์ไปกว่าความพยายามครับสูตรวิเศษต่อให้มีจริงก็สู้รสมือที่เกิดจากความใส่ใจและการลงมือทำซ้ำๆไม่ได้อย่ารอให้ผีมาบอกแต่จงลงมือทำด้วยตัวเองขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ